สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรักสุขภาพกับเห็ดลิ้นจือและก็วันนี้เช่นเคยครับอยู่กับผมปอภาคภูมิบุรณถาวรครับค่ะและดิฉันปริยาพรเสียรไทยสงฆ์ค่ะเจอกับพวกเราสองคนครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีๆเอามาฝากท่านผู้ชมทั่วประเทศเพิ่งน้อยครับย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วครับก็อายุ17ค่ะ1 ปีที่แล้วอายุ17เองโอ้โหนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ30 กว่าแล้วพี่คือต้องบอกว่า1 ปีที่แล้วนะครับเรามีโอกาสพบกันครั้งแรกในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเห็ดลิ้นจือราเนเจอร์พลัสปรากฏว่าตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมากระแสการตอบรับดีมากขายดีแบบเทน้ำเทท่าและปรากฏว่าหลายคนที่มีโอกาสสัมผัสนะครับผลิตภัณฑ์เห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสพูดเป็นคำเดียวและเสียงเดียวกันเลยว่าสุขภาพดีเพราะอะไรครับพึ่งน้อยเพราะอะไรท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับเพราะปัจจุบันนี้การที่เรารับประทานอาหาร5 หมู่พูดกันตรงๆมันเป็นเรื่องที่ยากทานไม่ครบทานไม่ถึงต่อ1 วันไม่ได้แน่นอน5 หมู่อย่างพึ่งเนี่ยก็ได้แต่แป้งกับน้ำตาลกินแต่ขนมทั้งวัน5 หมู่มาจากไหนล่ะโปรตีนอะไรมาจากไหนวิตามินมาจากไหนล่ะก็ไม่ได้อยู่ดีหรือบางคนรับประทานอาหารครบ5 หมู่ก็จริงดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายมากแล้วก็จริงแต่หลายคนลืมนึกไป1 อย่างว่าปัจจุบันนี้มลภาวะทางอากาศมลภาวะที่มันเป็นพิษมันมากขึ้นเช่นอะไรครับเช่นควันรถยนต์เช่นโรงงานอุตสาหกรรมเช่นบริเวณไหนครับมีโรงแรมใหญ่มีตึกใหญ่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ย่อมจะมีการปล่อยมลภาวะมลพิษออกมาเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเขาบอกว่าปัจจุบันนี้มันอาศัยอยู่ในอากาศและเขาเรียกว่ามลภาวะต่างๆขับเคลื่อนให้แบคทีเรียให้เชื้อโรคมันแข็งแรงนะคะเราก็จะมาหยิบยกเรื่องของสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเห็ดลิ้นจือซึ่งเพิ่งมั่นใจว่าทุกคนต้องรู้จักกันดีเพราะเขาคือราชาของสมุนไพรเห็ดลิ้นจือของเขานะคะมีชื่อเสียงมายาวนานและตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหราชวงศ์ที่เราชอบดูหนังจีนนะราชวงศ์ถังอย่างนี้นะคะสมัยแบบฮ่องเต้สมัยตอนที่มีฮ่องเต้นะพี่นะฮ่องเต้ต้องกินเห็ดลิ้นจือเพื่อบำรุงสุขภาพถ้าเรื่องของความสวยความงามก็ต้องเอาไข่มุกมาทานหน้าแต่สมัยนี้เนี่ยเห็ดลิ้นจือคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้เห็ดลิ้นจือที่มีมาตรฐานจริงๆแล้วควรจะสังเกตจากอะไรครับสังเกตจากสิ่งดังต่อไปนี้ครับเห็ดลิ้นจือที่คุณภาพเกรด A คุณภาพพรีเมียมหรือคุณภาพที่บอกว่าอันดับต้นๆบอกว่า1ความหนานะครับต้องขนาดดอกต้องมีเนื้อที่หนาดูอิ่มๆไม่ใช่เนื้อบางๆเห็นเราเห็นต้นไม้เห็นอะไรทั่วไปแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่คือสรรพคุณแรกนะวิธีการสังเกตแต่อย่างที่บอกเวลาไปหาแล้วมันหายากแต่นี่เราเลือกและคัดสรรมาไว้ในเนเจอร์พัทแล้วนะครับบริเวณนอกจากความหนาแล้วครับต้องพิจารณาความหนาทั้งขนาดของดอกใหญ่เนื้อหนาและมีน้ำหนักหนักครับนี่คือลักษณะเด่นของเห็ดลิ้นจือขออนุญาตเริ่มต้นที่วัยของพี่ปอก่อนแล้วกันวัยรุ่นเลยเหรอพี่ปอถูกต้องนะครับกล้ามากค่ะพี่ปอนะครับลองฟังดูว่าวัยรุ่นเห็ดลิ้นจือช่วยอะไรครับวัยรุ่นถือว่าเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตทั้งสมองความคิดหน้าตาหัวใจรวมถึงสรีระนะครับเห็ดลิ้นจือจะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตในวัยรุ่นบำรุงเรื่องของกำลังวังชาเสริมพละกำลังเสริมความคิดเสริมสมองและที่สำคัญครับบำรุงความคิดช่วยสร้างภูมิต้านทานร่างกายได้เป็นอย่างดีเราจะมี VTR ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบเจาะลึกเข้าไปอีกนะคะว่าเห็ดลิ้นจือเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างแล้วก็ขยายความของคำว่าเห็ดลิ้นจือให้กว้างขึ้นไปอีกต้องชมข้อมูลของเห็ดลิ้นจือตัวนี้ไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าทำไมต้องเห็ดลิ้นจือครับจากการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์ในเห็ดลิ้นจือมีสารออกฤทธิ์สำคัญมากกว่า150ชนิดด้วยกันสารหลักๆเด่นๆที่สำคัญได้แก่ 1. สารโพลีแซคคาไรด์มีสรรพคุณทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานมากขึ้นทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆให้ทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียช่วยยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็งช่วยดูแลเกี่ยวกับความดันโลหิตเบาหวานภูมิแพ้ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองลดอาการเครียดได้ 2. สารไตรเทอร์ปินอยด์คุณสมบัติหลักคือตัดตอนพันธุกรรมหรือ DNA ของเซลล์มะเร็งเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นหรือเพื่อไม่ให้แพร่กระจายต่อไปประการต่อมาคือปรับความดันโลหิตช่วยดูแลระดับน้ำตาลในเลือดไข
มันในเลือดสูงต่อต้านเซลล์มะเร็งลดอาการของ SLE และช่วยฟื้นฟูระบบต่างๆภายในร่างกายให้ดีขึ้น 3. สารอะดีโนไซด์สารตัวนี้ช่วยลดอาการปวดต่างๆและช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นออกฤทธิ์ยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือดในผู้ป่วยโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูงช่วยดูแลเกี่ยวกับอัมพฤกษ์และไขมันในเส้นเลือด 4. สาร SOD ซึ่งย่อมาจากซูเปอร์ออกไซด์เป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระใช้ชะลอความแก่ปัจจุบันเห็ดลิ้นจือถูกใช้ในวงการแพทย์ในต่างประเทศมากเห็ดลิ้นจือจะช่วยให้ภูมิต้านทานของผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจะทนต่อการใช้คีโมทนต่อการฉายแสงทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 5. กรดกาโนเดริกมีฤทธิ์ช่วยปรับความดันโลหิตลดไขมันในเลือดต้านสารพิษในตับลดความเสี่ยงที่จะเกิดเซลล์มะเร็งที่อวัยวะต่างๆ 6. สารกาโนเดแรนมีผลปรับระดับน้ำตาลในเลือดลดอาการอักเสบต่อต้านเชื้อไวรัสตับบรรเทาอาการผิวหนังอักเสบ 7. สารกาโนสเตอโรนมีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของตับและไตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆช่วยล้างสารพิษในลำไส้ 8. สารนิวคลีโอไทด์มีสรรพคุณบำรุงหัวใจปอดสมองป้องกันการอุดตันของริ่มเลือดในเส้นเลือดช่วยลดอัตราการเกิดอัมพฤกษ์กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นช่วยปรับปรุงต่อมฮอร์โมนต่างๆให้ทำงานดีขึ้นช่วยดูแลปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนวัยทองผู้สูงอายุ 9. สารเออร์โกสเตอรอลช่วยป้องกันกระดูกพรุนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยทองผู้สูงอายุจะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น 10. สารในกลุ่มโปรตีนจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานมากขึ้นและสารนี้มีผลลดอัตราการเกิดของเกาต์และรูมาตอยด์ 11. สารเบต้าดีกูแคนมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระปรับระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงหัวใจต้านการอักเสบช่วยเร่งกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนของร่างกาย 12. สารอินเตอร์ลิวคินช่วยปรับการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายให้ดีขึ้นช่วยดูแลเกี่ยวกับไทรอยด์ระบบต่อมไร้ท่อและอาการผิวหนังผิดปกติบางชนิด 13. สารเฮมิเซลลูโลสช่วยชะลอความแก่ช่วยให้ผิวหนังไม่เหี่ยวย่นง่ายลดการหลุดร่วงของเส้นผม 14. สารอัลคาลอยด์ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการมือเท้าชาทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงดีดตัวเป็นปกติ 15. สารเจอร์มาเนียมช่วยกำจัดสารพิษในร่างกายทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวช่วยนำพาออกซิเจนไปสู่เซลล์สมองทำให้การนอนหลับดีขึ้นดูแลเรื่องไมเกรน 16. ไลโซไซด์และโพตีเอสลดอาการอักเสบเรื้อรังดูแลอาการหอบหืดลดสิวลดฝ้าลดกระชะลอความแก่และลดริ้วรอยก่อนวัย 17. เกลือแร่และวิตามินช่วยในเรื่องอาการเหน็บชาทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นร่างกายกระฉับกระเฉงขึ้นช่วยล้างพิษในลำไส้ช่วยการขับถ่ายให้ดีขึ้น 18. เอนไซม์ช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมีให้สมบูรณ์ขึ้นเช่นกระบวนการทำลายสารพิษในตับกระบวนการชะลอความแก่และชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสผลิตจากสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ1แคปซูลประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ300มิลลิกรัมได้เลขสารระบบอาหารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา1ขวดบรรจุ50แคปซูลรับประทานครั้งละ1แคปซูลก่อนอาหารวันละ1ครั้งโปรโมชั่นพิเศษซื้อ3ขวดราคาเพียง 2,000 บาทซื้อ6ขวดราคาเพียง 3,600 บาทสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโทร082-412-2121 082-700-9589 จัดส่งฟรีทั่วประเทศพึ่งน้อยครับนั่งชม VTR พร้อมกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างเวลาฟังสรรพคุณของเห็ดลิ้นจือเข้าไปครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดเลือกขึ้นนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเลือกเห็ดลิ้นจือรับประทานเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยพี่ปอบนโลกนี้มันมีหลายชนิดมากแต่อย่างที่เพิ่งบอกไปนะคะในความรู้ของคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะจะรู้จักเห็ดลิ้นจือนะคะจะรู้จักกับโสมจะรู้จักกับถังเช่าจะรู้จักอะไรเยอะแยะเลยพึ่งน้อยพูดมาแบบนี้พี่ปอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
เห็ดลิ้นจือเขาว่าดี ดีค่ะ โสม จริง หรืออื่นๆ อั เขา น ก็ นี้ก็ ว่า ดี ดีเหมือนกัน ใช่ อืม ถังเช่าเขาก็ว่าดี ถูกต้อง อะไร ครับ อีกต่างๆ มากมายที่เป็นสมุนไพรของ อืม จีนของ ครับ ฝั่งเอเชียของเราเนี่ยดีหลายๆอย่างอะไรตัวเนี่ย ครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะหยิบยกนะคะกับสมุนไพรที่หลายๆคนชอบรับประทานกัน อืม นั่นก็คือเห็ดลิ้นจืออ ม กับโสมนั่นเอง โอ้โสมที่ดีที่สุดต้องมีรูปร่างคล้ายๆกับมนุษย์ ใช่ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องถูกต้อง แล้วสมัยก่อนคนไทยนิยมรับประทานโสม ถูกต้องค่ะ แล้วเพื่อนน้อยรู้หรือเปล่าว่าทำไมอยู่ดีๆ วันดีคืนดีโสมถึงหายไปจากตลาดทำไมโสมเวลารับประทานแล้วเราคิดว่าต้องมีประโยชน์ อืม แต่ปรากฏว่าโทษของโสมเยอะมากจริงๆเพื่อนน้อย ใช่ ครับ เนื่องจากว่าเขามีคุณสมบัติ อืม เป็นสมุนไพรของธาตุร้อน ครับ คือเขาจะให้ความร้อนคือเขาจะกระตุ้นนั่นเอง อืม เห็ดหลินจือเนี่ยจะเป็นธาตุเย็น ครับ อกินแล้วร่างกายจะเย็นปรับสมดุลให้ร่างกายคงที่อุณหภูมิปกติ อืม แต่โสมเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นพี่ปอ ครับ เหมือนเราไม่สบายเหมือนเราขี้เกียจแล้วเราฉีดสารชนิดนึงเข้าไปในเส้นเลือดเราเพื่อกระตุ้น ครับ ให้ร่างกายเรากระฉับกระเฉง อืม ให้ร่างกายเราแอคทีฟ ครับ ถ้าเป็นเรารับได้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง เพราะเรา ครับ วัยรุ่น อ่ะถ้าร่างกายแข็งแรงหรือเป็นวัยรุ่น มันรับได้ มันรับได้ ใช่ แต่ถ้าอายุเยอะล่ะ ครับ ถ้าโดนกระตุ้นหรืออ ม โดนเร่งมากเกินไปเนี่ ครั ย บ มันก็จะเป็นอันตราย แล้วพลังงานเวลามากเกินไป ไม่ได้ถูกเบิร์น อือหือ ไม่ได้ถูกการใช้พลังงานตรงนั้นไป มันจะสะสมในร่างกายมากเกินไป ใช่ค่ะ สุดท้ายก่อให้เกิดโทษสำหรับคนที่รับประทานโสมมากจนเกินไปสุดท้ายอันตรายมากกว่าได้ประโยชน์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าพูดง่ายๆก็คือร่างกายเนี่ยอาจจะรับไม่ไหวกั ครับ บ การกระตุ้นของโสม คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าในเอเชียแล้วชื่อของเห็ดลิ้นจือนั้นดังมานานแล้ว อือฮึ แต่ตอนนี้ครับที่ยุโรปครับได้แก่พวกอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน ค่ะ อิตาลี รวมไปถึงครับพวกทวีปอเมริกาอย่างสหรัฐอเมริกา อือฮึ แคนาดา บราซิล เม็กซิโกกำลังให้ความสนใจครับในงานวิจัยของเห็ดลิ้นจือ ค่ะ เพราะเขาเห็นว่าทำไมคนจีน อืม ทำไมคนเกาหลีใต้ทำไมคนญี่ปุ่นเวลาสูงอายุมากยิ่งขึ้น สุขภาพถึงยังแข็งแรงอยู่ ใช่ รวมไปถึงประเทศไทยครับตอนนี้เห็ดลิ้นจือถือว่าเป็นอะไรที่กำลังพูดถึงและกล่าวถึงกันมากที่สุด แล้ววันนี้เนี่ยคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะลองรับประทานผลิตภัณฑ์เห็ดลิ้นจือของ Nature Plus ของเรา อืม แล้วก็มีราคาพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วย หนึ่งกล่องแบบนี้ ค่ะ มีทั้งหมด 50 แคปซูล ค่ะ แล้วก็ใน1แคปซูลแบบนี้ที่พึ่งน้อยบอกนะครับจะมีส่วนผสมของเห็ดลิ้นจือถึง 300 มิลลิกรัมด้ว ถู ย ก กัน ต้องค่ะค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ โทรมาสั่งซื้อเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย พึ่งน้อยราคา 3 กระปุก 2,000 บาท ใช่ 6 กระปุกเหลือ 3,600 บาท จัด พี่ปอหรือว่า ส่งฟรี พึ่งน้อยยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าเรามี โอ้ บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย อันนี้แหละสำคัญมากเพราะบางทีเสียค่าจัดส่ง 300 เวลา 400 อย่างนี้ ดูช่องอื่นๆ เห็นผลิตภัณฑ์อื่นเคยเห็นเขาขึ้นมาว่า ถ้าจะเอาต้องมีค่าจัดส่งต่างหากนะ เขียนตัวเล็กๆค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชม VTR ของการเลือกเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพดีนะคะว่าเขา ครับ มีการหลักในการเลือกยังไงบ้าง และมีวิธีการสังเกตยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชม VTR พร้อมๆกันเลยค่ะ เห็ดลิ้นจือออกฤทธิ์ต่อ 11 ระบบในร่างกายคือ 1. ระบบประสาทและสมอง เห็ดลิ้นจือช่วยเพิ่มออกซิเจนในเซลล์สมอง เซลล์สมองจะสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้ความเครียดลดลง ทำให้การนอนหลับดีขึ้น ลดปัญหาการปวดศีรษะบ่อยๆ 2. ระบบหายใจ สารสำคัญในเห็ดลิ้นจือมีผลต่อไซนัสอักเสบบำรุงปอด ลดการอักเสบต่างๆ ช่วยดูแลหอบหืด 3. ระบบเผาผลาญอาหาร เห็ดลิ้นจือช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญอาหาร ระบบลำไส้ ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ การหลั่งกรดมากเกินไป 4. ระบบกระดูก เห็ดลิ้นจือช่วยให้ร่างกายดูดจับแคลเซียมมากขึ้น ส่งผลให้กระดูกแข็งแรง ลดกรดยูริกต่างๆ อันเป็นสาเหตุของเกาต์รูมาตอยด์และการปวดไขข้อ 5. ระบบกล้ามเนื้อ เห็ดลิ้นจือช่วยบรรเทาอาการอักเสบและลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อ 6. ระบบห่อหุ้มร่างกายได้แก่ ผิวหนัง เห็ดลิ้นจือทำให้เลือดลมเดินดี การไหลเวียนเลือดดี มีออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ตามร่างกาย ทำให้ไม่เหี่ยวย่นง่าย และจะทำให้มีผิวขาวขึ้น 7. ระบบสืบพันธุ์ เช่น รังไข่ มดลูก ต่อมลูกหมาก เห็ดลิ้นจือจะช่วยควบคุมให้อวัยวะเหล่านี้ทำงานเป็นปกติ และจะต่อต้านเซลล์ที่ผิดปกติต่างๆ ไม่ให้เกิดขึ้น 8. ระบบขับถ่าย เห็ดลิ้นจือจะช่วยให้การขับถ่ายดี ลดความเสี่ยงต่อฤทธิ์สีดวงทวารทำให้การทำงานขับสารพิษของตับและไตดีขึ้น 9. ระบบภูมิต้านทาน
เห็ดลิ้นจือจะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงเห็ดลิ้นจือช่วยดูแลอาการภูมิแพ้ลดการเกิดเซลล์ผิดปกติรักษาระดับน้ำตาลในเลือดต่อต้าน SLE และสะเก็ดเงิน 10. ระบบหลอดเลือดเห็ดลิ้นจือช่วยฟื้นฟูอาการไขมันอุดตันในเส้นเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงไมเกรนเส้นเลือดในสมองตีบอัมพฤกษ์หัวใจไต 11. ระบบต่อมไร้ท่อเป็นระบบที่สำคัญเช่นต่อมไทรอยด์ที่ช่วยในเรื่องการเผาผลาญของร่างกายต่อมใต้สมองที่ช่วยในการเติบโตของเด็กและช่วยชะลอความแก่เห็ดลิ้นจือจะส่งเสริมให้ระบบต่อมไร้ท่อทำงานดีขึ้นและลดความเสี่ยงไม่ให้อวัยวะส่วนต่างๆทำงานบกพร่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสผลิตจากสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ1แคปซูลประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ300มิลลิกรัมได้เลขสารระบบอาหารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา1ขวดบรรจุ50แคปซูลรับประทานครั้งละ1แคปซูลก่อนอาหารวันละ1ครั้งโปรโมชั่นพิเศษซื้อ3ขวดราคาเพียง 2,000 บาทซื้อ6ขวดราคาเพียง 3,600 บาทสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโทร082-412-2121 082-700-9589 จัดส่งฟรีทั่วประเทศท่านผู้ชมนั่งชม VTR อยู่ทางบ้านต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราสองคนก็นั่งชมไปพร้อมท่านผู้ชม ใช่ค่ะ และรู้สึกว่าสรรพคุณของเห็ดลิ้นจือนั้นไม่ธรรมดาแล้วก็วันนี้ครับเห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสนั้นเราให้1แคปซูล300มิลลิกรัมและบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าใครที่รับประทานเห็ดลิ้นจือภายใต้แบรนด์ของเนเจอร์พลัสสรรพคุณทุกอย่างจะเหมือนกับสิ่งที่คุณรับชม VTR ทั้งหมดนั่นเองครับใครที่มีอาการเจ็บป่วยทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงตับไตม้ามปอดมะเร็งหรือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดถ้าคุณต้องการปรึกษาเราก่อนว่ารับประทานไปแล้วมันช่วยโรคดังกล่าวอย่างไรบ้างแล้ววิธีการรับประทานนั้นแตกต่างกว่าบุคคลทั่วไปที่รับประทานเพื่อป้องกันได้อย่างไรบ้างสามารถสอบถามกับ call center ที่ขึ้นบริเวณด้านล่างจอได้ตลอดที่เรามีการออกอากาศหรือจะจดเบอร์ไว้ก่อนแล้วโทรสอบถามภายหลังก็ได้นะครับเพราะใครที่ไม่มั่นใจให้โทรสอบถามก่อนเพราะเราอยากให้คุณมั่นใจเหมือนที่เรามั่นใจในการส่งต่อสุขภาพดีว่าถ้าคุณมั่นใจแล้วเราถึงส่งต่อให้คุณว่านี่คือสิ่งดีๆที่จะทำให้สุขภาพของคุณนั้นกลับมาแข็งแรงหรือว่าใครที่แข็งแรงอยู่แล้วจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถูกต้องแล้วนะคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่ดีนั่นก็คือการรับประทานเห็ดหลินจือทุกวันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถทำในตัวคุณเองด้วยค่ะแล้วตอนนี้นะครับพึ่งน้อยขออนุญาตยืนยันกับคำว่าเห็ดหลินจือเพิ่มเติมกันนิดนึงได้ค่ะเพราะตอนนี้ปอจะเอาข้อมูลมาฝากพึ่งน้อยและเอามาฝากท่านผู้ชมซึ่งข้อมูลตรงนี้ครับมีการรีเสิร์ชแล้วก็มีการทำวิจัยออกมาและมีผลรองรับเรียบร้อยแล้วเพราะล่าสุดครับทางทีมงานได้ไปหาตำราเล่มนี้มีชื่อว่าเสินหนงเปิ่นเฉาซึ่งตำราเล่มนี้ครับมีการบันทึกเกี่ยวกับสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะให้กับขุนนางชั้นสูงขุนนางชั้นผู้ใหญ่ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับหนึ่งสิ่งที่ขุนนางสมัยก่อนรับประทานที่ฮ่องเต้รับประทานเขาเรียกชื่อว่าเห็ดหลินจือแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าหลินจือนี่ยังไม่ชื่อว่าเห็ดเขาเรียกว่าหลินจือซึ่งหลินจือแปลว่าจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่นี่คือข้อมูลจริงนะครับที่ปรากฏในตำราของเสินหนงเปิ่นเฉาลองเซิร์ช Google ดูได้และก็ไม่พอครับในอดีตการที่ผ่านมานะครับสังเกตดีๆว่าคำว่าเห็ดหลินจือครับเรื่องราวของชาวจีนนั้นไม่ใช่เป็นแค่เห็ดรักษาอาการเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่ารักษาอาการป่วยเฉยๆแต่ข้อมูลลงลึกเขาบอกว่าเห็ดหลินจือหรือว่าหลินจือในสมัยก่อนครับยังเป็นสัญลักษณ์ของการมีอำนาจและความเป็นสิริมงคลจะสังเกตจากนะครับมีรูปปั้นเทพเจ้าของจีนองค์หนึ่งเทพเจ้าองค์นี้มีชื่อว่าฮกลกซิ่วน่าจะพอได้ยินบ้างนะครับแต่ไม่มีใครสังเกตหรอกครับว่านะครับท่านฮกลกซิ่วได้ทรงคาถารูปเห็ดหลินจือนี่คือข้อมูลจริงนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและวาสนานะครับแต่สำหรับเห็ดหลินจือแล้วไม่ใช่เป็นแค่ของมงคลเท่านั้นแต่เห็ดหลินจือครับยังเป็นสมุนไพรชั้นสูงและสรรพคุณประโยชน์นั้นมหาศาลจริงๆคุณน้อยลองคิดดูว่า
เทพเจ้าจีนฮกลกซิ่ว ใช่ค่ะ มีการทรงคาถาและคาถานั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดหลินจือแปลว่าคนจีนให้ความสำคัญและยกย่องเห็ดหลินจือเป็นกษัตริย์แห่งสมุนไพรโลกนั่นเอง ใช่ ครับ ความสำคัญของเห็ดลิ้นจือ 1. ความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้มีโรคตามมาได้หลายโรค เช่น โรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต เห็ดลิ้นจือจะช่วยบำรุงร่างกาย และช่วยดูแลเกี่ยวกับความดันโลหิต 2. เห็ดลิ้นจือจะช่วยกระตุ้นตับอ่อนให้ทำงานเป็นปกติ และผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้น เพื่อไปย่อยน้ำตาลในเลือด ไม่ให้มีมากเกินไป 3. เห็ดลิ้นจือช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆบริเวณศีรษะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองดีขึ้นหลอดเลือดต่างๆจะหดและขยายตัวดีช่วยลดอาการปวดอีกทั้งจะไปฟื้นฟูและปรับปรุงให้กับระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้น 4. ในเห็ดลิ้นจือนั้นมีสารออกฤทธิ์คือกรดกาโนเดอริกและเบต้าดีกูแคนซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบต่างๆและป้องกันการเกิดพิษที่ตับและไตนอกจากนี้ยังมีสารกาโนสเตอโรนที่กระตุ้นการทำงานของตับและไตสารสำคัญเหล่านี้จะช่วยทำลายเชื้อไวรัสและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเซลล์ตับเนื้อไตและกระตุ้นให้ตับไตทำงานดีขึ้น 5. เห็ดลิ้นจือทำให้ระบบหลอดเลือดโดยเฉพาะบริเวณหัวใจเกิดความยืดหยุ่นขึ้นเป็นการลดภาวะไขมันในเส้นเลือดและทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆดีขึ้น 6. เห็ดลิ้นจือช่วยลดการอักเสบโดยการทำลายเชื้อแบคทีเรียบริเวณที่เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย 7. เห็ดลิ้นจือมีสารต้านการเกิดอนุมูลอิสระกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นและทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเพื่อเข้าไปทำลายเซลล์ผิดปกติในร่างกายช่วยไม่ให้เกิดซ้ำใหม่ช่วยลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดหรือจากการฉายแสง 8. เห็ดลิ้นจือช่วยให้อาการต่างๆของคนวัยทองดีขึ้นเห็ดลิ้นจือจะช่วยปรับสมดุลให้แก่ร่างกายระบบต่อมฮอร์โมนต่างๆจะหลั่งสารและทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้เลือดลมไหลเวียนดีส่งผลให้มีผิวพรรณดีหน้าตาแจ่มใส 9. เห็ดลิ้นจือช่วยกระตุ้นการทำงานของไตช่วยเรื่องความดันโลหิตช่วยไม่ให้ไตเสื่อมเร็วร่างกายสามารถขับของเสียได้ดี 10. เห็ดลิ้นจือช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วเมื่อเราป่วยหรือได้รับบาดเจ็บร่างกายต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวหากช้าเกินไปจะทำให้เชื้อโรคฉวยโอกาสคอยซ้ำเติมได้ 11. เห็ดลิ้นจือเพิ่มสมาธิและลดความกังวลหากเราขาดสมาธิการควบคุมร่างกายอารมณ์การตัดสินใจจะแย่ลงเห็ดลิ้นจือจะช่วยให้มีสมาธิดีและไม่ค่อยมีความกังวลหรือความกังวลกวายใจ 12. เห็ดลิ้นจือเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อบำรุงประสาทส่วนที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อทำให้ระบบกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสผลิตจากสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ1แคปซูลประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ300มิลลิกรัมได้เลขสารระบบอาหารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา1ขวดบรรจุ50แคปซูลรับประทานครั้งละ1แคปซูลก่อนอาหารวันละ1ครั้งโปรโมชั่นพิเศษซื้อ3ขวดราคาเพียง 2,000 บาทซื้อ6ขวดราคาเพียง 3,600 บาทสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโทร082-412-2121 จัดส่งฟรีทั่วประเทศต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าคนเราชอบนึกว่าคนที่จะมีสิทธิ์หรือเหมาะในการรับประทานเห็ดลิ้นจือต้องสูงอายุเหมือนที่เราคิดกันแต่หารู้ไหมนะครับว่าจริงๆแล้วทุกคนทุกเพศและทุกวัยเหมาะในการรับประทานเห็ดลิ้นจือเพราะคนที่ป่วยก็บรรเทาอาการให้ดีมากยิ่งขึ้นคนที่ไม่ป่วยก็จะป้องกันอาการป่วยในระยะยาวและวัยรุ่นรับประทานเพื่อบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงปอดและบำรุงภายในร่างกายครับช่วยให้เวลาคุณอายุมากยิ่งขึ้นไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมค่ะท่านใดอยากสุขภาพดีนะคะเริ่มต้นด้วยเห็ดลิ้นจือได้มีข้อสงสัยประการใดก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ call center นะคะตลอดเวลาเลยวันนี้ก็หมดเวลาของพึ่งน้อยแล้วก็พี่ปอลงแล้วคราวหน้านะคะจะเอาประโยชน์ของเห็ดลิ้นจือแล้วก็โปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากต้องติดตามในเทปหน้าค่ะวันนี้ก็รายการรักสุขภาพกับเห็ดลิ้นจือต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือตราเนเจอร์พลัสผ
ผลิตจากสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ1แคปซูลประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ300มิลลิกรัมได้เลขสารระบบอาหารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา1ขวดบรรจุ50แคปซูลรับประทานครั้งละ1แคปซูลก่อนอาหารวันละ1ครั้งโปรโมชั่นพิเศษซื้อ3ขวดราคาเพียง 2,000 บาทซื้อ6ขวดราคาเพียง 3,600 บาทสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโทร082-412-2121 082-700-9589 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ